สนามบินท่าพระครับวันนี้วันนี้ไม่กระตุกแล้วพี่ทำการบินโชว์ครับบินโชว์ซูเปอร์สปอร์ตเอ็กต้าครับผมอย่าบินเหมือนบ้านไผ่นะครับเพราะว่ารันเวย์ที่นี่เขามาตรฐานนะครับมีปัดนิดนึงครับนี่มีฮอปโชว์ครับฮอปครับนิดหน่อยครับนิดหน่อยอากาศดีมากเลยครับวันนี้แสงก็ดีความชื้นในอากาศก็ดีมากร้อนก็ไม่ร้อนครับต้นไม้ต้นนั้นหลอกตานะครับผมอย่าไปใกล้มันนะครับใช่ต้องระวังไว้เลยฝูเข้ามาในสนามเยอะนะครับต้นนั้นอ่ะนายเอกครับผมยาวไปโอเคเราต้องให้ครบท่านะต่อไปตอนเทิร์นต้นไม้ต้นนั้นหลอกตาใช่ไหมใช่ครับเอารีเวิร์ดมาอีกสักรอบนึงเนาะนั่นไงมาแล้วไงเอาผ่านหน้ากล้องหน่อยผ่านหน้ากล้องมารีเวิร์ดได้สวยครับเดี๋ยวเอาไม่ต้องยาวมากเอาตรงนี้ครับแลนดิ้งครับผม2 นาทีพอดีพี่โอ้มันยาวไปเอาใหม่ครับเดี๋ยวตั้งใหม่นี่แป๊บเดียวบอกแล้วครับว่าสนามนี้อย่าลงเหมือนบ้านไผ่ครับผมตั้งสวยๆครับถ้าไม่สวยไม่ผ่านนะครับสนามนี้เอาแบบแทบเท้าเลยไหมคนนะพี่เห็นปะแบบมาเนียนๆครับเนียนๆค่อยๆลงค่อยๆเลยครับนะโอ้โหมันง่ายไปเปล่าครับเนี่ยมันง่ายเกินไปใช่ไหมขอบคุณนะครับมาเยือนใหม่นะครับขอบคุณครับ